นี่ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของสามเหลี่ยมลึกลับอย่างสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไหมคะเดี๋ยววันนี้วิวเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะวิวจากชาแนลพอยต์วิวค่ะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาว่าโอ้โหนี่มันเป็นสามเหลี่ยมต้องซาเป็นสามเหลี่ยมที่มีมนุษย์ต่างดาวมาจับคนอะไรต่างๆทำให้เกิดอุบัติเหตุมากมายนะคะแล้วก็มีคนเนี่ยขอวิวเข้ามาเยอะมากว่าช่วยเล่าเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาให้ฟังหน่อยดังนั้นวันนี้นะคะวิวก็เลยไปเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันนะคะเราต้องมารู้กันก่อนค่ะว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยอยู่ที่ไหนเอาจริงๆสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนะมันเป็นสามเหลี่ยมในจินตนาการค่ะคือมันไม่ได้มีแบบพื้นที่ไหนในโลกที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนั้นเป๊ะๆนะแต่ว่านี่คือสามเหลี่ยมในจินตนาการที่อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะถ้าสมมติว่าเราจะกำหนดว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ระหว่าง3จุดด้วยกันนะคะจุดแรกนะคะก็คือรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาค่ะส่วนจุดที่2คือเกาะเปอร์โตริโกนะคะและจุดสุดท้ายก็คือหมู่เกาะเบอร์มิวดานี่แหละค่ะซึ่งบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนะคะก็จะมีพื้นที่ประมาณ 500,000 ตารางไมล์หรือเท่ากับ 1,294,994 ตารางกิโลเมตรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะบางกลุ่มก็จะบอกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่มันกว้างกว่านั้นมันมีพื้นที่ประมาณ 1,510,000 ตารางไมล์นะคะหรือเท่ากับ 3,911,882 ตารางกิโลเมตรค่ะเอาเป็นว่าเนื่องจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันเป็นสามเหลี่ยมในจินตนาการไงคือคนจินตนาการขึ้นมาว่าอันลากตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมดังนั้นปัจจุบันเขายังเถียงกันอยู่ค่ะว่าเฮ้ยขนาดมันเท่าไหร่กันแน่แต่ที่แน่ๆนะคะไม่ว่ามันจะขนาดเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยทั้งประเทศอีกค่ะทุกคนประเด็นก็คือบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนะคะบางคนเขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมปีศาจหรือว่า Devil Triangle ค่ะเพราะบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุเกิดเรื่องเลวร้ายเกิดนู่นเกิดนี่ขึ้นแบบบ่อยมากๆเลยทุกคนและที่สำคัญนะคะมันหาสาเหตุไม่ได้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่พื้นที่เดียวในโลกนะคะที่เป็นแบบนี้มันจะมีอีกพื้นที่นึงในโลกที่คล้ายกันเลยคือ Devil Sea ที่อยู่บริเวณญี่ปุ่นนะทุกคนอย่างไรก็ตามวันนี้เรามาโฟกัสที่เบอร์มิวดาค่ะว่าแต่แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคนแรกนะคะที่เริ่มเรียกสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยก็คือนักเขียนชาวอเมริกันที่ชื่อว่าวินเซนต์ แกตติสนะคะเขาเขียนลงไปในนิตยสารที่ชื่อว่า Argosy Magazine ค่ะโดยบทความที่เขาเขียนถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนะคะมันชื่อว่า The Deadly Bermuda Triangle ค่ะหรือว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งความตายนะคะทีนี้เรามาเข้าประเด็นที่ทุกคนสนใจกันดีกว่าค่ะอยากรู้กันไหมว่าแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมแห่งความตายเป็นสามเหลี่ยมลึกลับคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะบริเวณที่มันเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ทะเลปกติธรรมดาค่ะไม่ได้มีใครไปสนใจไม่ได้มีใครไปคิดว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอะไรนะคะจนกระทั่งในปี 1918 นะคะมีเรือของกองทัพสหรัฐลำนึงค่ะชื่อว่า USS Cyclops นะคะซึ่งเรือลำนี้เนี่ยนะคะเป็นเรือขนส่งสินค้าค่ะมีความยาวค่อนข้างมากเลยคือยาวประมาณ165 เมตรนะคะและในรอบนั้นนะคะที่เรือ USS Cyclops เนี่ยออกเดินทางแล้วจะไปเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยก็มีคนโดยสารอยู่บนเรือถึง309 คนและมีการบรรทุกแร่แมงกานีสอยู่ถึง 10,000 ตันด้วยกันค่ะเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งแผนการเดินทางครั้งนั้นเนี่ยนะคะมันก็คือออกจากบราซิลเดินทางไปที่บาร์เบโดสนะหลังจากนั้นก็จะกลับไปที่บัลติมอร์ค่ะประเด็นก็คือตอนที่เขากำลังออกเดินทางจากเกาะบาร์เบโดสเนี่ยนะคะเพื่อกลับบัลติมอร์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ดีๆเรือลำนี้ก็หายไปนะคะหายไปแบบไร้ร่องรอยทุกคนซึ่งในสมัยนั้นน่ะมันมีการติดต่อสื่อสารกับคนบนเรือแล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีและสิ่งสุดท้ายที่เรือลำนี้มีการส่งสัญญาณออกมาคือคิดว่าเป็นสัญญาณความช่วยเหลือใช่ไหมบอกเลยว่าไม่ค่ะมันต้องลึกลับกว่านั้นเพราะสัญญาณสุดท้ายที่เรือส่งออกมาเนี่ยเขาบอกว่า weather fair all well แปลว่าอากาศดีทุกอย่างดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะดังนั้นพอเรือลำนี้หายไปไม่ไปถึงฝั่งไม่ไปถึงจุดหมายไม่มีการติดต่ออะไรอีกอยู่ดีๆก็หายไปแบบในอากาศธาตุทุกคนก็งงกันหมดค่ะว่าเฮ้ยเรือลำตั้งใหญ่มันจะหายไปในอากาศธาตุได้ยังไงถ้าบอกว่าเจอพายุนู่นนี่นั่นก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่าแต่นี่ก็บอกว่าอากาศดีทุกอย่างดีไม่มีอะไรและในตัวเรือเนี่ยก็สามารถส่งสัญญาณกลับมาที่ฝั่งได้ถ้าไปเจออะไรระหว่างทางจริงๆก็ควรจะส่งสัญญาณกลับมาบอกนะดังนั้นคนนะคะก็เลยพยายามสันนิษฐานกันต่างๆนานามากมายค่ะมีตั้งแต่บอกว่าเฮ้ยไปเจอพายุหรือเปล่าไปเจอโจรสลัดยึดเรือหรือเปล่าคิดไปถึงขนาดที่ว่าเรือลำนี้ตกเป็นเป้าโจมตีของเยอรมันหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องฝั่งเยอรมันเนี่ยกองทัพสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้เชื่อแบบนั้นค่ะใดๆก็ตามคือเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเรือลำนี้มันหายไปไหนนะคะเพราะว่าสัญญาณ SOS ก็ไม่เคยส่งไม่เคยมีอะไรอยู่ดีๆมันก็แบบหายไปในอากาศธาตุอะเขาก็พยายามหา
นะคะหายังไงก็หาไม่เจอค่ะถึงขนาดที่ประธานาธิบดีวูดโรวิลสันซึ่งเป็นประธานาธิบดีสมัยนั้นเนี่ยพูดเอาไว้เลยว่าโอ้มีแค่พระเจ้ากับทะเลเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเรือ USS Cyclops เนี่ยหายไปไหนนะคะดังนั้นการเดินเรือครั้งนั้นน่ะมันก็กลายเป็นเรื่องลึกลับใช่ไหมคะแต่เรื่องนี้มันลึกลับไปมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าในปี 1941 นะคะมันมีเรือลำน้องสาวของ USS Cyclops ค่ะอีกทั้งหมด2ลำก็คือเรือ Proteus กับเรือ Nereus นะคะซึ่งเดินทางเส้นเดียวกับ USS Cyclops เป๊ะเลยค่ะและแน่นอนว่าทั้ง2ลำก็จะต้องหายไปอย่างลึกลับกลางทางเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเส้นทางที่เรือทั้ง3ลำแล่นผ่านเนี่ยมันก็จะต้องแล่นผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาค่ะดังนั้นคนมันก็จะต้องเริ่มแบบคิดอะไรแบบว่าลึกลับแล้วใช่ไหมว่าบริเวณนี้มีอะไรน่ากลัวหรือเปล่ามีนู่นมีนี่ทำไมอยู่ดีๆเรือมันถึงหายไปได้เป็นลำๆนะคะแต่จะบอกทุกคนว่าความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แค่เรือ3ลำนี้ค่ะแต่เหตุการณ์ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะก็คือเหตุการณ์ Flight 19 นะคะที่เกิดขึ้นในปี 1945 ค่ะเรื่องของเรื่องก็คือในวันที่ 5 ธันวาคมปี 1945 เนี่ยตอนนั้นกองทัพอากาศของสหรัฐเนี่ยเขามีการฝึกซ้อมแบบขับเครื่องบินทิ้งระเบิดกันค่ะดังนั้นนะคะมันก็มีเครื่องบินหลายต่อหลายลำเนี่ยขับออกมาจากบริเวณฐานทัพที่ฟลอริดาค่ะเรื่องของเรื่องตอนนั้นเนี่ยในขณะที่เขากำลังซ้อมอยู่เขาก็มีการติดต่อหัวหน้าหน่วยแบบบินนะคะที่ชื่อว่าร้อยโทชาร์ลส์เทเลอร์ค่ะซึ่งร้อยโทชาร์ลส์เทเลอร์เนี่ยนะคะก็มีการติดต่อส่งวิทยุกลับมาที่ฐานค่ะแต่ข้อความที่เขาบอกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยเรากำลังจะเข้าหน้าน้ำสีขาวแล้วนะแต่ประเด็นคือทุกอย่างเนี่ยดูแปลกไปหมดเลยเราไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วหน้าน้ำมันก็ไม่เป็นสีขาวเลยมันเป็นสีเขียวไปหมดนะคะและข้อความนั้นก็คือข้อความสุดท้ายที่ Flight 19 เนี่ยส่งกลับมาที่ฐานค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเครื่องบินทั้งหมด5ลำพร้อมด้วยคนอีก14คนเนี่ยก็หายไปแบบลึกลับแน่นอนว่าทั้งเครื่องบินรบทั้งทหารหายไปเยอะขนาดนี้กองทัพสหรัฐก็ไม่ปล่อยหรอกค่ะเขาก็ต้องพยายามสืบกันใช่ไหมว่าเฮ้ยหายไปไหนอะไรยังไงแต่สุดท้ายสืบไปสืบมาก็ไม่ได้ผลนะคะดังนั้นในเอกสารของกองทัพสหรัฐเนี่ยนะคะก็จะบันทึกเอาไว้เลยค่ะบอกว่าเครื่องบินเนี่ยหายไป5ลำนะ cause unknown ก็คือไม่รู้สาเหตุค่ะและทุกคนรู้ไหมว่ามันไม่ได้หายไปแค่5ลำนะแต่ว่าจากปี 1945 จนกระทั่งถึงปี 1980 เนี่ยมีเครื่องบินขนาดเล็กหายไปบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอีกถึง25ลำด้วยกันค่ะแล้วมันหายแบบหายจริงๆหายลึกลับเลยเพราะว่าไม่มีใครเจอซากไม่มีใครอะไรนะคะเหมือนมีแค่มีคนแบบดีดนิ้วปึ้งแล้วเครื่องบินอะไรมันก็หายไปหมดค่ะพอมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่นอนว่าคนก็จะต้องเริ่มล่ำลือกันถึงแบบความน่ากลัวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาถูกต้องไหมคะดังนั้นค่ะคนก็เลยพยายามจะขุดไปที่เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้แล้วก็ลองไปดูว่าเฮ้ยมันมีใครที่น่าจะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอีกไหมนะคะซึ่งเหตุการณ์นึงเนี่ยที่คนลือกันว่าเฮ้ยนี่แหละคืออาถรรพ์ของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็คือในการเดินทางของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสในปี 1492 ค่ะคือตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสกำลังเดินทางออกสำรวจโลกเนี่ยนะคะเขาเคยบันทึกเอาไว้ว่าเขาเดินทางเข้าไปที่ทะเลแห่งหนึ่งนะแล้วมันก็แบบเหตุการณ์น่ากลัวมากมีลูกไฟตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวเต็มไปหมดเลยซึ่งคนเนี่ยเขาก็สันนิษฐานกันว่าเฮ้ยบริเวณนั้นที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสไปเจอเนี่ยมันจะต้องเป็นบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแน่ๆนะคะเพราะว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยนะคะเขาไม่ได้เจอแค่เหตุการณ์แบบลูกไฟตกลงมานะทุกคนแต่เจอแบบว่าเห็นแสงประหลาดรวมไปถึงแบบเข็มทิศที่เขาใช้มันดันรวนนี่ค่ะคือแบบเข็มทิศปกติมันต้องชี้ไปทางทิศเหนือเสมอใช่ไหมอยู่ดีๆพอเขาแล่นผ่านน่านน้ำนึงเข็มทิศรวนเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะดังนั้นพอคนไปเจอบันทึกนี้ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยเขาก็ยิ่งลือกันใหญ่เลยค่ะบอกว่าเฮ้ยแกสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันอาถรรพ์มาตั้งนานแล้วมันอาถรรพ์มาตั้งแต่สมัยแบบโคลัมบัสแล้วว่าแกนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวของนักเดินเรืออีกคนนึงค่ะก็คือคุณโจชัวสโลคัมนะคะซึ่งเขาออกเดินทางคนเดียวเพื่อแล่นเรือไปที่ทวีปอเมริกาใต้ค่ะในปี 1909 นะคะแต่ประเด็นก็คือคุณโจชัวเนี่ยนะคะเขาแล่นเรือออกไปปุ๊บแล้วเขาก็หายไปแบบลึกลับเลยทุกคนไม่เหลือซากไม่เหลือหลักฐานอะไรเลยนะคะดังนั้นหลายๆคนก็เลยสันนิษฐานว่าการตายของเขาหรือการหายไปของเขาเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแน่ๆหรือแม้แต่เรื่อง The Tempest ที่เป็นบทละครเวทีของวิลเลียมเชกสเปียร์กวีชาวอังกฤษชื่อดังเนี่ยนะที่เขาคิดกันว่าเขียนในปีประมาณ 1610 ถึง 1611 เนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะคะเพราะว่าเรื่องราวในนั้นมันเล่าถึงเรือลำนึงที่แบบไปเจอพายุจนกระทั่งทำให้เรือลำนี้ต้องไปติดแบบเกาะร้างห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเชื่อกันว่าวิลเลียมเชกสเปียร์น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์เรือซีเวนเจอร์ล่มแน่ๆค่ะซึ่งเรือซีเวนเจอร์เนี่ยนะคะเป็นเรือธงหรือว่าเรือบัญชาการค่ะที่มีจุดมุ่งหมายก็คือพาคนจากอังกฤษนะคะไปอาณานิคมใหม่ที่บริเวณเจมส์ทาวน์สหรัฐอเมริกาค่ะประเด็นก็คือเรือลำนี้ในชีวิตจริงเนี่ยนะมันล่มบริเวณหมู่เกาะเบอร์มิวดาค่ะและมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่แบบ 1-2 ปีก่อนที่วิลเลียมเชกสเปียร์จะเขียนบทละครเรื่อง The Tempest นะคะทีเนี้ยพอคนมาสังเกตแบบไปอ่าน The Tempest ไปดูว่าเรือซีเวนเจอร์นู่นนี่นั่นเฮ้ยมันล่มบริเวณหมู่เกาะเบอร์มิวดานี่คือใกล้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเฮ้ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานายอีกแล้วหรอนายนี่อาถรรพ์น่ากลัวจริงๆนะจากเหตุการณ์ทั้งหมด
นี้นะคะคนก็เลยเริ่มเล่าลือกันค่ะว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันจะต้องมีความลับมีความลึกลับอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆเลยและสิ่งที่ทำให้มันแบบฮิตขึ้นไปอีกก็คือพวกนักเขียนต่างๆเขาก็จับได้ค่ะว่าคนสนใจแล้วเขาก็เลยเขียนหนังสือเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันออกมากระจุยกระจายเลยนะคะทีนี้ที่ผ่านมานะคะสิ่งที่วิวเล่ามันเป็นแฟกต์ใช่ไหมว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเรารู้แค่ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้หายไปบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะว่าแต่รู้กันไหมคะว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขามีทฤษฎียังไงกันบ้างว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซึ่งตรงนี้ขอสารภาพก่อนเลยทุกคนว่าทฤษฎีมันเยอะมากนะคะถ้าจะเล่าเนี่ยเล่าไม่หมดแน่ๆดังนั้นวันนี้วิวก็เลยเก็บออกมาทั้งหมดประมาณ3กลุ่มด้วยกันค่ะเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่มันจะต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นชัวร์ๆแน่ๆค่ะพวกนี้เนี่ยนะคะก็จะมีข้อสันนิษฐานตั้งแต่อย่างแรกเลยคือบอกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันเกี่ยวข้องกับเมืองแอตแลนติสนะคะที่เป็นเมืองลึกลับอยู่ใต้น้ำเป็นเมืองที่สาบสูญไปเป็นเมืองที่มีเทคโนโลยีแบบสูงมากอะไรอย่างเงี้ยที่วิวเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะทุกคนคือคนที่เชื่อว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเกี่ยวข้องกับแอตแลนติสเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าเมืองแอตแลนติสเนี่ยมีเทคโนโลยีที่สูงมากเขามีพลังงานที่ชื่อว่าคริสตัลเอเนจีนะและพลังงานตัวนี้เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ไปรบกวนการทำงานของเรือของเครื่องบินมันก็เลยล่มแล้วก็หายไปนะคะส่วนอีกทฤษฎีนึงเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่แอตแลนติสทุกคนแต่มันคือเอเลี่ยนต่างหากบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนะมันเป็นประตูที่แบบเปิดไปเจอได้กับเอเลี่ยนจะลงมาลักพาตัวคนไปลักพาตัวนู่นนี่นั่นเพื่อศึกษาทฤษฎีของโลกมนุษย์จากบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่แหละดังนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้สิ่งนี้หายไปจากบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะคะซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้คนมาเชื่อเรื่องนี้กันเนี่ยก็เพราะว่าหนังของสตีเวนสปิลเบิร์กค่ะเรื่อง Close Encounter of the Third Kind นะคะในปี 1977 นั่นเองค่ะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยนะคะพล็อตมันคือมีเรือลำนึงเนี่ยหายไปแล้วก็ไปโผล่ที่กลางทะเลทรายโกบีค่ะแล้วในหนังเดี๋ยวมันก็จะเฉลยออกมาว่าเฮ้ยเป็นเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนนะคนก็เลยเชื่อมโยงว่าในหนังเนี่ยอะไรหายไปมันยังเป็นเรื่องของเอเลี่ยนเลยสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนั่นหายนี่หายเอเลี่ยนแน่ๆนะคะนี่ยังไม่นับทฤษฎีที่บอกว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันเป็นประตูมิติเวลาเปิดออกไอ้นู่นไอ้นี่จะหายไปอะไรอย่างนี้นี่ก็คือกลุ่มแรกนะคะที่เชื่อว่าลึกลับแน่ๆบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอธิบายด้วยทฤษฎีปกติไม่ได้หรอกส่วนกลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่เชื่อว่ามันมีอะไรผิดปกติกับบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่แหละแต่เราจะต้องพยายามอธิบายมันให้ได้ด้วยวิทยาศาสตร์นะคะเขานี่ก็อธิบายอะไรออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะเริ่มจากข้อสันนิษฐานแรกนะคะเขาสันนิษฐานว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่บนโลกที่เข็มทิศเนี่ยชี้ไปที่ทิศเหนือจริงไม่ใช่ชี้ไปที่ทิศเหนือทางเข็มทิศค่ะคือต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเข็มทิศมันเป็นหลักการทำงานของแม่เหล็กใช่ไหมทีนี้ปกติเข็มทิศมันจะชี้ไปที่ขั้วเหนือของแม่เหล็กโลกค่ะซึ่งมันเปลี่ยนไปได้บางที่บางตอนนะในขณะที่ทิศเหนือจริงๆมันคือบริเวณขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะแปลว่ามันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นค่ะทีนี้ในเมื่อทิศเหนือจริงกับทิศเหนือแม่เหล็กเนี่ยมันต่างกันเล็กๆน้อยๆคือถ้าเป็นคนปกติก็คงไม่รู้สึกหรอกแต่สำหรับคนที่ขับเรือหรือว่าขับเครื่องบินเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าไม่รู้ข้อนี้มันทำให้หลงทางได้เลยนะและนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยหายไปบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเยอะค่ะส่วนอีกข้อสันนิษฐานนึงนะคะเขาก็บอกว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีก๊าซมีเทนเยอะนะใต้ท้องทะเลซึ่งก๊าซมีเทนเนี่ยคือตัวที่ทำให้เรือเนี่ยจมได้ง่ายนะคะนอกจากนี้มันยังเป็นก๊าซติดไฟค่ะดังนั้นไม่ว่าจะเรือหรือเครื่องบินผ่านไปแถวเนี้ยมีโอกาสระเบิดได้ง่ายกว่าปกตินะคะนอกจากนี้บางข้อสันนิษฐานนะคะยังบอกอีกว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีอากาศแปรปรวนเป็นพิเศษและมันทำให้มีโอกาสเกิดสิ่งที่เรียกว่าพายุหมุนในน้ำนะคะหรือว่าพวยน้ำพวยพอพานนะทุกคนซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า water spout นะคะมันคือพายุทอร์นาโดที่เกิดในมหาสมุทรค่ะและไอพายุตัวนี้มันหมุนได้แบบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนดังนั้น1คือมันเร็วมาก2คือมันแรงมากอาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งเครื่องบินและเรือเนี่ยพอไปเข้าเหตุตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดเรือล่มหรือว่าเครื่องบินหายไปในพายุเนี่ยได้ง่ายนะคะและด้วยความที่กระแสน้ำมันค่อนข้างเชี่ยวเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้มันพัดพาเศษซากเครื่องบินเศษซากเรือเนี่ยหายไปอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นกว่าที่คนจะไปตรวจสอบเนี่ยพวกซากเซิร์กอะไรมันก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วจะมาตรวจสอบบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตรวจสอบยังไงก็ไม่เจอค่ะและข้อสันนิษฐานถัดไปนะคะเขาก็มีการสันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นไปได้นะว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันคือที่ที่มีปะการังนอกชายฝั่งเยอะค่ะซึ่งมันเป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เรือหลายๆลำเนี่ยมันล่มบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะคะอย่างไรก็ตามนะคะพวกข้อสันนิษฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครสรุปหรือพิสูจน์ได้ว่ามันจริงทุกคนเพราะว่าอย่างเรื่องที่เป็นเรื่องเข็มทิศเนี่ยกองทัพเรือของสหรัฐก็มีการออกมาบอกค่ะบอกว่าก่อนสมัยศตวรรษที่19เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่เข็มทิศเนี่ยพอมันรวนมันมีปัญหาอะไรอาจจะทำให้หลงทางได้แต่ในสมัยนี้ยุคนี้หลังศตวรรษที่19แล้วเทคโนโลยีเราล้ำหน้าไปกว่านั้นแล้วเราไม่ได้ใช้เข็มทิศแบบเป็นแม่เหล็กดุนๆแบบแต่ก่อนแล้วมันไม่น่าจะใช่สาเหตุที่แท้จริงนะคะส่วนเรื่องก๊าซมีเทนเองเนี่ยนะคะคนก็ออกมาบอกเหมือนกันค่ะบอกว่ามันไม่ใช่แค่บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่มีเทนเยอะทะเลอื่นเยอะแยะก็มีไม่เห็นมีปัญหา
าอะไรเลยนะแถมบางเรื่องเองนะคะที่เขาเล่ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้ลึกลับขนาดนั้นทุกคนอย่างเหตุการณ์ไฟล์19ที่ชาร์ลส์เทเลอร์หายไปเนี่ยนะถ้าสมมติไปสืบสวนดีๆนะคะก็จะเห็นว่าคุณชาร์ลส์เทเลอร์เนี่ยเคยมีประวัติขับเครื่องบินหลงมาก่อนค่ะดังนั้นมันก็มีคนพยายามจะอธิบายแหละว่าสาเหตุที่ไฟล์19หายไปแล้วกองทัพสหรัฐไปเขียนว่า cause unknown หรือว่าไม่ทราบสาเหตุเนี่ยก็เพราะต้องการจะปลอบใจญาติของคุณชาร์ลส์เทเลอร์คือถ้าไปเขียนว่าตายเพราะขับเครื่องบินหลงเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรเงี้ยก็เลยเขียนไปว่าไม่ทราบสาเหตุนี้น่าจะดีกับจิตใจคนที่เหลืออยู่มากกว่านะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็นำไปสู่กลุ่มที่3ค่ะกลุ่มที่เชื่อกันว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับเบอร์มิวดามันไม่ได้ลึกลับขนาดนั้นหรอกทุกคนเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหลายที่เราพยายามจะเชื่อมโยงกันเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าวินนี่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาลึกลับมีก๊าซมีเทนมีมนุษย์ต่างดาวนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะคะแต่มันเกิดจากการที่พวกเราเนี่ยคิดมากแล้วก็พยายามจะเอามันไปโยงเข้าด้วยกันต่างหากค่ะเพราะว่าเอาจริงๆนะคะทุกวันนี้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็มีเครื่องบินโดยสารใหญ่ๆมากมายบินผ่านไปผ่านมานะคะก็ไม่ได้มีลำไหนจู่ๆก็หายไปนะแถมปัจจุบันนี้นะคะเขาก็มีการพูดกันค่ะบอกว่าอย่าลืมสิว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันคือบริเวณที่แบบใหญ่มากแอเรียมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วมันก็มีคนเดินทางข้ามไปข้ามมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดถ้าเป็นที่ปกติเนี่ยมีเรือผ่าน100 ลำหายไปลำนึงมันก็ดูแบบลำเดียวเองใช่ไหม 1% แต่ถ้าสมมติบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมีคนผ่านสักแบบ 10,000 ลำเทียบสเกล 1% เหมือนกันเนี่ยจาก1 ลำมันกลายเป็น100 ลำทุกคนมันก็ฟังดูเยอะขึ้นนะคะคือมีคนผ่านเยอะอุบัติเหตุก็ต้องเยอะมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละแถมถ้าไปดูจากสถิตินะคะแค่ในปี 1940 ถึง 1980 เนี่ยนะคะมีเครื่องบินเล็กๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยตกเป็นจำนวนเยอะกว่าเครื่องบินที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอีกค่ะแค่มันแบบตกบนบกมันก็เลยเหลือซากให้เห็นก็เลยไม่ได้ดูลึกลับเท่าไหร่นะดังนั้นคนกลุ่มนี้เขาก็ออกมาพูดเลยบอกว่าการที่เราพยายามจะหาสาเหตุว่าอุบัติเหตุบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับการพยายามจะหาสาเหตุว่าทำไมในรัฐอาริโซนาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงมีรถชนเยอะจังคือมันก็เป็นอุบัติเหตุปกติคนนี้อาจจะเมาแล้วขับคนนี้อาจจะพักผ่อนน้อยคนนี้อาจจะขับไม่คล่องแต่ละอันมันไม่เกี่ยวกันเลยมันก็เป็นแล้วแต่เรื่องของแต่ละคนดังนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขาก็เลยเชื่อว่าเรื่องของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันไม่มีอะไรมันก็เป็นอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นแต่ละอันแบบแยกกันไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าแต่ทุกคนฟังไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเชื่อคนกลุ่มไหนเชื่อคนกลุ่มแรกที่บอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องลึกลับจริงจังเลยแบบว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเชื่อคนกลุ่มที่2ที่บอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือเชื่อคนกลุ่มที่3ที่บอกว่ามันแค่เป็นเรื่องบังเอิญค่ะลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะเรื่องของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นปกติคล้ายๆกับเรื่องตำนานหรือนิทานหรืออะไรที่เราฟังกันแต่ปกติตำนานนิทานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบเก่าแก่ใช่ปะที่เขาเนี่ยไม่รู้คำตอบเขาก็เลยพยายามจะแต่งตำนานหรือแต่งนิทานมาเพื่ออธิบายสิ่งที่เขาไม่เข้าใจนะคะและเช่นเดียวกันค่ะเรื่องของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันก็เป็นเรื่องที่คนไม่เข้าใจดังนั้นก็ไม่แปลกนะคะที่คนเนี่ยก็จะพยายามหาเหตุผลหานู่นหานี่มาอธิบายเรื่องราวที่เขาไม่เข้าใจนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ